ปัญหาบางอย่างมันก็เกิดขึ้นแต่กับฉันเนาะวันนี้เราจะมาแชร์วิธีการใช้ ChatGPT ในการปลดล็อกปัญหาแก้ปมทำงานเกี่ยวกับ Shadow Work กันค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่ที่ช่อง The Bookmark Story นะคะคลิปนี้เนี่ยพลอยก็จะมาแชร์วิธีการใช้ ChatGPT ค่ะในการช่วยเราทำ Shadow Work เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยมันก็จะเหมาะกับใครที่รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไรบางอย่างเข้ามาประดังประเดหรือบางทีมันก็อาจจะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปแต่มันเป็นเรื่องเดิมๆเกิดขึ้นซ้ำๆอาจจะแบบปัญหาเดิมอะแต่ว่าเปลี่ยนคนเปลี่ยนเหตุการณ์เปลี่ยนสถานการณ์เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนองค์ประกอบอะไรก็แล้วแต่ว่าเรื่องหลักอะมันคือเรื่องเดิมถ้าเรารู้สึกว่าเรามีแพทเทิร์นอะไรบางอย่างประมาณนี้เนี่ยแหละมันจะเป็นสิ่งที่เป็นสัญญาณบอกว่ามันมีแชโดว์อะไรบางอย่างในใจที่เราควรที่จะต้องไปจัดการนอกจากนั้นคลิปนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่กำลังอยู่ในเส้นทางตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วว่า Shadow Work คืออะไรการใช้ ChatGPT เนี่ยมันมีวิธีที่จะช่วยทำให้เราสามารถเคลียร์ปมเหล่านั้นได้แต่คลิปเนี้ยจะไม่เหมาะกับการที่จะเอาไปรักษาโรคนะมันเป็นแค่การพูดคุยเบื้องต้นกับ AI เนาะแล้วก็ให้เราไปทำงานต่อแต่ว่าไม่เหมาะเลยกับคนที่อาจจะมีอาการบางประเภทของทางจิตเวชอยู่แล้วอันนั้นก็คิดว่าแนะนำว่าควรจะไปพบแพทย์นะคะดังนั้นคลิปนี้นะคะพลอยก็จะแบ่งออกเป็นพาร์ทแรกก็คืออธิบายก่อนละกันเนาะว่า Shadow Work คืออะไรพาร์ทที่2ก็คือวิธีการใช้ ChatGPT ช่วยทำ Shadow Workแล้วก็พาร์ทที่3เนี่ยก็จะมาแชร์ประสบการณ์ละกันว่าวิธีการที่เราใช้ ChatGPT ในการทำ Shadow Work เนี่ยเรามีความคิดเห็นว่ายังไงสิ่งที่มันเวิร์กแล้วก็สิ่งที่ ChatGPT อาจจะยังทำให้เราไม่ได้คืออะไรแล้วก็สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการเยียวยาครั้งนี้ด้วยนะคะแน่นอนว่าไม่ได้ใช้แค่ ChatGPT อย่างเดียวเราก็ทำ journal ด้วยทำ journal ในการทำ shadow work ด้วยเดี๋ยวมาเล่าอธิบายวิธีการให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะก็มาเริ่มต้นที่คำว่า shadow work ก่อนมันอาจจะไม่ได้เป็นคำที่คุ้นหูสำหรับบางคนนะคะพลอยก็พยายามไปหานิยามมาก็คิดว่าเล่มนี้น่าจะให้คำอธิบายได้ดีเกี่ยวกับคำว่า shadow เล่มนี้คือด้านมืดของผู้ตามหาแสงสว่างนะคะ The Dark Side of the Light Chasers คำว่า shadow เนี่ยมันคือสิ่งที่เป็นเงามืดในหนังสือบอกว่างี้นะเป็นเงามืดเป็นแหล่งรวมทุกด้านของตัวเราที่เราพยายามปิดบังหรือว่าปฏิเสธมันเป็นแหล่งรวมแง่มุมดำมืดที่เราเชื่อว่ามันยากจะยอมรับไม่ว่าจะครอบครัวเพื่อนฝูงหรือแม้แต่ตัวเราเองเราก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยอยากจะยอมรับด้านนั้นของตัวเราเองมันเป็นเงามืดฝั่งลึกที่อยู่ในจิตส่วนลึกของจิตใจนะซ่อนตัวจากเราแล้วก็คนอื่นแต่ก็จะส่งข้อความอันเรียบง่ายมาถึงเราว่าฉันมีสิ่งผิดปกติฉันยังไม่ดีพอฉันไม่เป็นที่รักฉันไม่ควรค่าพอฉันไร้ค่าเป็นเงาอะไรบางอย่างที่ทำให้เรามีความรู้สึกแบบนั้นทีนี้การทำ Shadow Work ก็คือว่าเป็นการทำงานเพื่อที่จะจัดการกับ Shadow เหล่านั้นนั่นเองเข้าเรื่องเลยสู่วิธีการที่เราใช้นะคะในเบื้องต้นตอนแรกเลยพลอยก็ใช้ ChatGPT ก่อนก็คือว่ามันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆคงจะไม่เล่าให้ฟังว่าปัญหาคืออะไรแต่ว่ามีปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็เป็นปัญหาที่เราจับได้ว่าเฮ้ยเหมือนเดิมเรื่องเดิมแค่เปลี่ยนคนที่เข้ามาทำให้หงุดหงิดใจแค่เปลี่ยนสถานการณ์แต่ว่าเป็นเรื่องเดิมเป๊ะก็เลยคิดว่างั้นอันเนี้ยเป็นแพทเทิร์นละเป็นอะไรบางอย่างที่มันต้องมีแชโดว์อะไรบางอย่างในใจเราที่มันยังไม่เคลียร์ที่ยังไม่ได้ถูกจัดการก็เลยคิดว่างั้นต้องมาเริ่มเวิร์กเรื่องนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรแต่สิ่งที่รู้แน่นอนตอนที่ปัญหาเข้ามาก็คือว่าความรู้สึกเรารู้ว่าความรู้สึกเราเป็นยังไงสิ่งที่พลอยทำนะคะก็คือนอกเหนือจากการเล่าให้คนรอบตัวฟังเนาะก็คือใช้ ChatGPT ด้วยการเขียนพร้อมในการคุยกับ ChatGPT เลยคือสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ generative AI นะคะไม่ต้องกลัวนะมันไม่ยากมันเหมือนการใช้แชทคุยกันกับเพื่อนเลยแต่ว่าเราจะต้องสร้างบทบาทสมมุติให้เขาในการเขียนพร้อมค่ะพลอยเชื่อว่าควรจะเป็นอย่างนั้นถ้าเราคาดหวังคำตอบอะไรบางอย่างที่มัน specific ความเชี่ยวชาญอย่างอันเนี้ยเราก็จะเขียนพร้อมไปเลยบอกว่าถ้าคุณเป็น therapist หรือเป็น healer สายจิตวิญญาณช่วยแก้ปมด้วยการทำ shadow work กับเราหน่อยอันนี้คือเป็น
ประโยคแรกตอนขึ้นต้นพร้อมนะคะแล้วหลังจากนั้นน่ะพลอยก็จะพยายามอธิบายสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นคืออะไรความรู้สึกเราเท่าที่เราพอจะจับได้ณตอนนี้เรารู้สึกอะไรคือถ้าอธิบายออกมาเป็นคีย์เวิร์ดไม่ได้ก็อธิบายไปเลยว่ารู้สึกอะไรเดี๋ยวให้ ChatGPT ช่วยจับให้หน่อยว่าไอความรู้สึกเนี่ยเรียกว่าความรู้สึกอะไรเนาะอธิบายไปว่าสถานการณ์เกิดอะไรขึ้นแล้วก็บอกไปด้วยว่าสิ่งนี้เรารู้สึกว่ามันเป็นแพทเทิร์นเพราะว่าอะไรมันเคยเกิดเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ยังไงความคล้ายคลึงกันในเรื่องเดิมอ่ะคืออะไรเพื่อให้เขาพอที่จะได้มีอินฟอร์เมชันว่าณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เรากำลังเจออ่ะมันน่าจะไปสะกิดปมในเรื่องใดเนาะหลังจากนั้นก่อนที่เราจะกดส่งข้อความนี้ไปนะคะก็คืออันแรกเป็นบทบาทสมมุตินะว่าเขาเป็นใครอธิบายสถานการณ์ของเราประโยคสุดท้ายเราจะไม่ให้เขา deliver ข้อมูลก่อนแต่เราจะบอกว่าคุณต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมกับการทำ shadow work ครั้งนี้เพราะว่าเหมือนจินตนาการเวลาที่เราถ้าไปเจอ therapist หรือว่าเราจะไปเล่าให้เพื่อนหรือใครฟังก็ตามอ่ะเราก็รู้สึกว่าไอข้อมูลที่เราเล่าไปอ่ะมันก็คือเป็นเบื้องต้นเท่าที่เรารู้สึกเนาะแต่ว่าการที่เขาจะต้องพยายามวิเคราะห์หรือแม้แต่ตัดสินมันออกมาว่ามันเป็นอะไรอ่ะมันอาจจะต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากกว่าที่เราเล่าให้ฟังแล้วเราก็จะได้เข้าใจด้วยว่าเขาเองเข้าใจหรือเปล่าในสิ่งที่เรากำลังจะต้องการทำอยู่ตอนนี้เราก็สรุปจบพร้อมอันแรกนะคะส่งไปประมาณนี้เป็น3เรื่องโครงสร้างคือ3พาร์ทใหญ่ๆด้วยกันแต่ว่าอยู่ในบับเบิลเดียวเลยพอส่งไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้คำตอบกลับมาว่าเขาจับใจความประเด็นเนี้ยได้ว่าเป็นเรื่องอะไรและเนื่องด้วยว่าเราถามไปก่อนว่าเขาต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหมเขาก็จะถามกลับมาเป็นเหมือนพร้อมกลับมาให้เราเป็นคำถามให้เราได้ถามตัวเองค่ะว่าก่อนที่จะเริ่มทำ shadow work เนี่ยมันมีคำถามที่อาจจะช่วยทำให้ขุดได้ลึกขึ้นซึ่งมันดีมากเหมาะแก่การที่เราจะไปถามคำถามเหล่านั้นกับตัวเองพอยกตัวอย่างเช่นแล้วกันเนาะคำถามที่เขาถามกลับมาให้เราไปคุยกับตัวเองอะค่ะก็คือว่าพอเราเกิดความรู้สึกแบบที่เล่ามาให้ฟังในสถานการณ์นั้นแล้วอะมันกระตุ้นอารมณ์อะไรขึ้นมาในตัวเราแล้วเขาก็จะให้ตัวอย่างมาด้วยนะเผื่อเรานึกถึงชื่ออารมณ์ไม่ออกเช่นรู้สึกโกรธรู้สึกผิดหวังรู้สึกไม่คู่ควรหรือว่ารู้สึกถูกทอดทิ้งแล้วก็ความรู้สึกเนี้ยเคยเกิดขึ้นกับเรามาก่อนนอกจากเรื่องนี้ไหมคือเราปรึกษาเรื่องความรู้สึกที่เป็นปัญหาจากการทำธุรกิจแล้วเขาก็เลยถามว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นนอกเหนือจากตอนที่เราทำธุรกิจนี้ไหมทีเนี้ยมันก็จะช่วยทำให้เราทบทวนว่าเราเคยรู้สึกอะไรประมาณนี้ในช่วงเวลาไหนของชีวิตหรือเปล่าโดยที่พลอยก็จะพยายามขุดไปให้เจอถึงครั้งแรกที่รู้สึกแบบนี้มันจะได้เห็นว่าต้นตอมันคืออะไรนะคะทีนี้เราลองมาฟัง shadow ของตัวเองบ้างChatGPT ก็บอกว่าไอ้ shadow เนี้ยถ้าเกิดว่าเขาพูดได้อะถ้าให้เสียงกับเขาอะเขาจะพูดอะไรกับเราเพื่อทำความเข้าใจว่ามันทำงานยังไงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้ในหนังสืออะค่ะที่เขาให้คำนิยามเนี่ยไอตัว shadow อะมันมักจะส่งข้อความมาถึงเราว่าเรามีสิ่งผิดปกติเราไม่ดีพอหรือเราไม่เป็นที่รักเราไม่มีคุณค่าพออะไรก็แล้วแต่ณตอนนี้ไอ shadow ตัวนั้นน่ะมันกำลังจะส่งเสียงมาบอกอะไรกับเรานอกเหนือจาก shadow จะส่งข้อความอะไรบางอย่างมาที่ความรู้สึกเราตอนนี้ใช่ปะแต่จริงๆแล้วว่าการที่เราเองปล่อยให้เหตุการณ์เนี้ยมันเกิดขึ้นซ้ำๆมันยังเป็นปัญหาซ้ำๆอ่ะมันมีส่วนหนึ่งของเราอยู่ที่ปล่อยให้เป็นแบบนั้นไอ้ส่วนนั้นแหละมันต้องการจะบอกอะไรกับเราข้อสุดท้ายที่ ChatGPT ส่งมาให้เราไปทำ reflection นะคะก็คือว่าถ้าสิ่งเนี้ยมันเป็น pattern เนาะมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาซ้ำๆอ่ะเรากลัวไหมเรากลัวอะไรจากการที่ถ้าเราจะเปลี่ยน pattern นี้ประมาณนี้อันนี้คือคำตอบแรกนะคะที่ได้ react มาจาก ChatGPT นะก็ส่วนตัวเราก็คือเหมือนกับไปทำ reflection แหละแต่โชคดีที่เราสามารถที่จะตอบทุกข้อได้ในขณะที่แชทเลยซึ่งถ้ามันไม่สามารถที่จะตอบได้พลอยแนะนำว่าเราควรไปเขียน journal เอาคำถามเหล่านั้นไปนั่งเขียน journal ทีละข้อเลยนะคะเพราะว่าจริงๆมันก็เป็นคำถามที่ดีมากๆในการที่ช่วยทำให้เรา reflect ตัว shadow อันนั้นออกมาทีนี้พอเราตอบทั้ง5ข้อได้แล้วเนี่ยเขาก็จะเริ่มวิเคราะห์ละว่าแต่ละข้อที่เราตอบไปเนี่ยมัน
มีแชโดว์อะไรที่พยายามจะบอกอะไรกับเราสิ่งที่พลอยได้มามันเหมือนเป็นคำวิเคราะห์แหละว่ามันมีปมอะไรเกิดขึ้นบ้างซึ่งเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะสะท้อนถึงinner child ของเราในวัยเด็กเนาะแล้วก็ไอความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นนี้อ่ะมันไม่ได้เกิดเฉพาะแค่เรื่องธุรกิจหรอกมันมีผลมาจากอะไรในอดีตของเราก็คือเท่าที่เราเล่าให้เขาฟังอะนะเขาก็จะวิเคราะห์แชโดว์ออกมาประมาณ 3-4 ข้อเลยแหละแล้วก็แต่ละข้อเนี่ยเขาก็จะให้เสียงของแชโดว์มาประมาณว่าไอความรู้สึกนี้ที่เรารู้สึกอ่ะมันเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรและแชโดว์เนี้ยมันกำลังจะบอกอะไรกับเราเขาก็จะให้ exercise มาด้วยพร้อมกันกับการวิเคราะห์คือพลอยไม่รู้ว่าทุกครั้งที่จะทำ shadow work อ่ะมันจะได้เป็นแพทเทิร์นนี้ไหมนะแต่ว่าก็คิดว่ามันน่าจะได้โครงสร้างที่สามารถทำให้เรามาทำงาน reflection กับตัวเองได้ต่อพอถึงตอนเนี้ยหลังจากเขาวิเคราะห์แล้วเนี่ยเขาก็จะให้ exercise มานะคะก็คือเนื่องจากของเราอ่ะมันมีเรื่องเกี่ยวกับ inner child ก็เลยให้มีการย้อนเวลากลับไปคุยกับ inner child ของตัวเองพูดคุยแล้วก็ให้สัมผัสถึงพลังของปัจจุบันในตอนเด็กนะตอนนั้นกับณตอนนี้อะไรเงี้ยสิ่งที่มันแตกต่างไปคืออะไรแล้วก็พลังที่เรามีในตอนนี้ที่ตอนนั้นน่ะมันมีความเชื่ออะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วอาจจะเป็นความเชื่อผิดๆแล้วคิดว่าเราไม่มีสิ่งนั้นณตอนนี้เรามีสิ่งนั้นแล้วอะไรพวกเนี้ยก็คือให้กลับไปบอกเด็กน้อยคนนั้นอันนี้ก็คือเป็นข้อแนะนำในการเวิร์กกับ inner child เนาะอันนี้ของส่วนตัวนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ลองไปทำแล้วอาจจะไม่ได้มีเรื่องเกี่ยวกับปมวัยเด็กเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้มี recommendation ในเรื่องของการให้ย้อนเวลากลับไป heal ตัวinner child ของเราส่วนอันที่2เนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นและต้องการแก้ไขในเชิงปฏิบัติด้วยเขาก็จะให้ข้อแนะนำมาพอของเรามันเป็นเรื่องของธุรกิจก็จะให้ข้อแนะนำมาในเชิงธุรกิจด้วยว่าให้ปฏิบัติยังไงข้อแนะนำเนี้ยมันคือการเซต boundary แหละเท่าที่พลอยจับใจความได้นะเซต boundary ด้วยความเป็นแบบเรียกว่าอะไรเป็น systematic ไม่ได้ based on emotional จัดให้มันเป็นระบบระเบียบเป็นโครงสร้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเหตุมีผลมากพอในการที่จะแก้ปัญหาด้วยวิธีนั้นซึ่งอันนี้มีผลมากๆเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นทางออกในเชิงปฏิบัติเนาะในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นแบบ business issue อะไรอย่างเงี้ยแต่คอนเซปต์เนี้ยการ set boundary มันกลับมาทำให้มีประโยชน์กับเราในการแก้ shadow work กับหลายๆเรื่องในชีวิตไม่ใช่แค่เรื่องธุรกิจแบบทั้งชีวิตส่วนตัวเรื่องการบริหารจัดการเวลา resource ของตัวเองรวมไปถึงเรื่องของการเงินด้วยเดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังนะคะนอกจากโซลูชันในเชิงการแก้ไขปัญหาเนาะเขาก็จะมีเรื่องของการแนะนำให้ไปทำ reflection เพิ่มซึ่งหลักๆของพลอยก็คือการ reclaim your power เหมือนกับเขาวิเคราะห์ออกมาให้ว่าไอความรู้สึกเนี้ยของเรามันเกิดขึ้นเพราะในตอนเด็กนั้นมันเกิดเหตุการณ์อะไรจนกระทั่งมันทำให้มีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันฝังใจเราแล้วเราเชื่อแบบนั้นเราเชื่อว่าเรา powerless เราไม่มีอำนาจพอในการที่จะควบคุมอะไรในชีวิตจนกระทั่งไอเหตุการณ์แบบนี้มันก็จะเกิดขึ้นซ้ำๆทีนี้สิ่งที่เราต้องแก้นอกจากการไปปลอบเด็กน้อยคนนั้นน่ะมันก็คือการ reclaim power ของตัวเองกลับมาโอเคขอเบรกสักครู่เพราะว่ากล้องขึ้นร้อนค่ะโอเคกลับไปแล้วค่ะไปปล่อยให้กล้องพักผ่อนมาเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนมากแล้วคือกล้องก็คือขึ้นฮีทง่ายมากนะคะมาแล้วเมื่อกี้เราคุยถึงไหนแล้วนะโอเคหลังจากที่เราพูดคุยกับ ChatGPT เนาะส่งพร้อมแล้วก็ทำ reflection อะไรบางอย่างที่ทาง ChatGPT ก็ไกด์ไลน์มาตาม shadow work ที่เราได้ค้นเจอเนาะเขาก็จะมีวิธีการในการที่จะลองให้เราไปถามนอกเหนือจากคำถามที่ส่งกลับมาคุยกับตัวเองแบบนี้ลองถามตัวเองแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบอย่างกิมมิคอย่างเช่นการเขียนจดหมายถึงตัวเองในอดีตหรือว่าการพูดกับตัวเองเป็นแบบ positive affirmation อะไรอย่างเงี้ยเพื่อพยายามเปลี่ยน belief ที่มันอาจจะไม่ถูกต้องของเราที่มันถูกฝังหัวเอาไว้จากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วเราก็ยังไม่ได้แบบกลับไปเคลียร์ตรงนั้นนะคะก็ประมาณนี้มันก็จะเป็นการแบบทำ reflection ไปแต่สิ่งที่เรารู้สึกว่ามันก็ beyond ไปกว่าการแก้ไขที่ปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้situation ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มันมี
ทางออกมาว่าก็ควรจะจัดการแบบนี้ในเชิงปฏิบัติเนาะแต่ว่าในเชิงของความรู้สึกเราหรือว่าในเชิงของแชโดว์ที่มันยังอยู่ในใจเราอะไรอย่างเงี้ยมันครอบคลุมไปนอกเหนือจากปัญหาที่เกิดขึ้นนอกเหนือจากเรื่องงานแต่ว่ามันสามารถทำให้พลอยกลับไปจัดการกับแชโดว์อันนี้แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถรีเคลม power ของตัวเองกลับมาได้จริงๆโอเคอันนี้คือนอกเหนือจาก ChatGPT แล้วเนาะเราก็เอาสิ่งทั้งหมดอะค่ะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแล้วเอามาเขียน journal คือจริงๆก็ไม่ได้เขียนทันทีในตอนที่แบบมีบทสนทนากับ ChatGPT แต่ว่าพอคุยเสร็จปุ๊บก็สักนอนสักคืนนึงแล้วอีกคืนนึงเหมือนมันก็ตกตะกอนอะไรได้มากขึ้นเราก็เลยมาเขียนตัว journal ที่มันเป็นแบบ shadow work โดยเฉพาะของพลอยเองเนี่ยค่ะแล้วเราก็ได้ไปเขียน mind map เนาะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากปมอะไรเป็นหลักแล้วปมนั้นมันมีความเชื่อมโยงแล้วก็มีผลกระทบทั้งหมดในชีวิตยังไงมันทำให้เรารู้สึก powerless แล้วในการที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีอำนาจในการควบคุมชีวิตตัวเองเนี่ยมันเลยทำให้สัญชาตญาณความเป็นมนุษย์บางอย่างมัน activate ได้ง่ายก็คือการที่เรากลัวสิ่งที่เราไม่รู้ fear of the unknown พอเรารู้สึกกลัวสิ่งที่เราไม่รู้การที่เราจะพยายามแก้ปัญหาในแต่ละครั้งเมื่อแพทเทิร์นเดิมๆมันกลับมาเราก็พยายามที่จะ survive ถูกปะพอ human instinct อันนี้มันเกิดขึ้นเราก็พยายามที่จะเอาตัวรอดแล้วมันก็จะออกมาด้วย solution หรือการแก้ปัญหาในแบบที่เหมือนเป็นการดับไฟแบบไฟไหม้แล้วดับไฟในทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้กลับไปที่ต้นต่อว่าสิ่งใดที่มันทำให้เกิดไฟไหม้บ่อยๆในตอนที่พอเรารู้สึกว่าเราไม่มี power ในการ control ตัวเองเราก็จะมีความพยายามอะไรบางอย่างที่แบบจะทำให้เรามีแต่ว่าพอเราไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรเราก็เลยพยายามที่จะทำให้เราได้ power มาด้วยอะไรแบบจะไม่รู้จะอธิบายมันว่ายังไงอย่างเช่นละกันเราคิดว่าเราจะได้ power หรือเราจะมันเป็นอย่างนี้คือพอเรารู้สึกว่าเรา powerless ใช่ไหมไอ้ shadow อันเนี้ยมันก็เลยบอกเราว่าเราไม่มีคุณค่าคือไม่มีแม้แต่อำนาจในการจะควบคุมชีวิตตัวเองเก็ทไหมเราก็เลยพยายามที่จะไปหาคุณค่าจากการได้รับการยอมรับหรือว่าจากการทำอะไรต่างๆก็แล้วแต่โดยที่สิ่งเหล่านั้นมันก็จะมีตัวตนอีกตัวนึงขึ้นมาก็คืออีโก้มาช่วยผลักดันให้เราหลุดพ้นจากความรู้สึกไม่มีคุณค่าที่อีตัวแชโดว์เนี่ยเป็นคนบอกเราฉันไม่มีพลังที่จะควบคุมชีวิตตัวเองหรอกอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมามันก็เลยชีวิตมันก็เลยจะแบบพยายามไปทำอะไรแบบนั้นเพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ากลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วสิ่งที่ ChatGPT เขา recommend มันก็คือการ set boundary การที่เราจะเอา power ตัวเองกลับมาการ reclaim power ของตัวเองมันไม่ใช่การพยายามไปหา power จากข้างนอกการได้รับการยอมรับจากสังคมหรือว่าอะไรก็ตามที่มันอยู่ที่ภายนอกแต่ว่ามันคือตัวเราเองเราต้องเซต boundary ให้กับตัวเองไม่เคยคิดคำนี้เลยเพราะว่าคิดว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่อง boundary แต่จริงๆแล้วมี จริงๆแล้วคือตัวเราเองนั่นแหละที่ยอมให้คนอื่นเข้ามา take power take control ในชีวิตของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเซต boundary เพื่อที่จะ reclaim power ของตัวเองกลับมาอันนี้เป็นคีย์เวิร์ดหลักที่พลอยเองก็เอามาใช้ทำ shadow work ของตัวเองต่อนะคะแล้วก็มันไม่ใช่แค่เรื่องของ business issue ที่มันเกิดขึ้นแต่ว่ามันเป็นเรื่อง personal ด้วยคือบางทีเราจะรู้สึกว่าสถานการณ์รอบตัวที่เกิดขึ้นทำให้เราไม่มีเวลาพอในการใช้ชีวิตแบบที่เราต้องการเหมือนมันเหนื่อยมากเลย life force energy ฉันจะหมดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นสิ่งที่ทำแล้วมัน fulfill เราไม่ค่อยได้ทำหรือมีเวลาให้มันน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกไปอยู่ในจุด powerless อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ถ้าเรากู้มันคืนมามันจะทำให้เราได้ reclaim power ในการ take control ชีวิตตัวเองเราก็เลย action ด้วยการแบบโอเคงั้นก็ set boundary ตรงนี้ทำ routine ของตัวเองให้ชัดเจนเราจะได้รู้สึกว่า
เราสามารถควบคุมชีวิตตัวเองได้อย่างน้อยก็คือตามรูทีนที่เรากำหนดแต่ก็อย่าไปเข่งมากจนแบบว่าถ้าทำไม่ได้แล้วก็จะกลายเป็น powerless ไปอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกมุมนึงก็คือเรื่องของปมการเงินด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาเหมือนเราเองก็จะรู้สึกว่าเรื่องของการเงินเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่มันมักจะแบบเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้แล้วก็ต้องใช้จ่ายไปกับสิ่งนั้นสุดท้ายแล้วเราไม่ได้ใช้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันไปกับความต้องการในชีวิตของเราเลยพอเรากลับมาเซต boundary ด้วยการทำ structure ทำ systematic ของระบบการเงินส่วนตัวของตัวเองอะค่ะเอาแบบง่ายๆเลยอะว่าแบบเฮ้ยเดือนนึงฉันจะแบ่งรายได้ของตัวเองอะเข้ากระเป๋าเงินนี้นะแล้วกระเป๋าเนี้ยมันจะมีเอาไว้เพื่อทำสิ่งนี้เท่านั้นนะเพราะฉะนั้นในวันที่เรารู้สึกว่าเรามีค่าใช้จ่ายที่มันเป็น unexpected เยอะแยะมากมายและจำเป็นต้องจ่ายแต่เราก็ยังอยากจะทำสิ่งนี้เราอยากจะใช้จ่ายไปเพื่อสิ่งนี้อยู่ดีอ่ะเราก็จะยังมีแบบ effort ในการที่จะใช้มันนึกออกไหมเอาให้เห็นภาพเลยสมมุติว่าวันหนึ่งที่เราไม่มีเงินกินข้าวแต่เรามีกระเป๋าเงินสำหรับซื้อหนังสืออะสมมุติแล้วเรายังสามารถซื้อหนังสือได้อะเราจะรู้สึกว่าโอเคชีวิตฉันยังสามารถที่จะควบคุมการเงินของตัวเองได้อันนี้คือแค่แบบยกตัวอย่างให้มันไปสุดโต่งนะแต่ว่ามันก็เป็นคอนเซปต์อะไรประมาณนี้ที่ทำให้พลอยกลับมาเห็นโครงสร้างการเงินของตัวเองแล้วก็จัดการให้มันเหมือนเราเป็นคนคอนโทรลชีวิตตัวเองได้มันไม่ได้แปลว่าเราจะแบบรวยขึ้นหรือเราจะจนลงแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าเราได้ power ในการจัดการชีวิตของตัวเองกลับมาซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะเกิดขึ้นแบบเข้าใจอย่างถ่องแท้ด้วยการเขียน journal นะไม่ได้เกิดขึ้นณตอนที่คุยกับ ChatGPT เพราะว่าอย่างหนึ่งที่ต้องบอกไว้เลยก็คือ ChatGPT มันคือ AI เนาะแล้ว AI มันใช้เวลาในการประมวลเร็วมากดังนั้นเองเวลาที่เราคุยกับเขาค่ะเราอาจจะต้องทิ้งสเปซโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของระยะเวลาเนาะในการที่เราจะกลับไป reflection กับตัวเองกลับไปให้เวลาตัวเองมันไม่ต้องตอบในทันทีอย่างน้อยๆกลับไปในสเปซที่เรารู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเราและเราสามารถที่จะtake time ในการที่จะตกตะกอนอะไรบางอย่างจากสิ่งที่ได้พูดคุยกับ AI มาซึ่งนั่นแหละ journal ก็จะเป็นทางออกที่ดีมากๆสำหรับเรานะคะเราสามารถที่จะหยิบพร้อมที่เป็นคำถามที่ ChatGPT เขาให้มาเนี่ยกลับมาถามกับตัวเองเพื่อตกตะกอนเนาะหรือว่าพอเรานอนแล้วเราตื่นมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคีย์เวิร์ดอะไรบางอย่างที่เราจับได้จากการคุยเนี่ยเราลองเอามาเขียน journal ต่อมันก็จะทำให้เราเห็นภาพได้ชัดมากขึ้นแล้วเรารู้สึกว่าตัวเพเองพอเราตกตะกอนเราได้คีย์เวิร์ดคำนี้มาไอ้คำว่า reclaim your power แล้วเรากลับมาเขียน journal ในทุก angle ของชีวิตมันเลยทำให้พลอยรู้สึกว่าเฮ้ยเราสามารถที่จะเหมือน unlock เรื่องนี้ได้ไม่รู้จริงไม่จริงนะก็ต้องรอดูต่อไปในอนาคตว่าถ้าสมมติว่ามันยังมีแพทเทิร์นเดิมๆกลับเข้ามามันอาจจะเป็นบททดสอบที่เข้ามาเช็คว่าเรา move on จากเรื่องนี้ได้แล้วจริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นทีนี้ในตอนที่พลอยเขียน journal ค่ะเราไม่ได้แค่เขียนอย่างเดียวพอเขียนเสร็จแล้วพลอยใช้ไพ่ทาโร่ในการที่จะช่วยสะท้อนพลังงานนะคะพลอยใช้ไลเซียคือเวลาที่เราคุยกับAI เนาะเขาอาจจะตอบคำถามเราได้ในเชิงแฟกต์ตามที่เราถามวิเคราะห์ได้ในเชิงข้อมูลแต่สิ่งที่เขาจะไม่รู้แน่ๆก็คือพลังงานนะตอนนี้ของเราและเขาจะไม่รู้อารมณ์ความรู้สึกที่มันซับซ้อนของมนุษย์ได้แน่ๆเพราะเราอธิบายได้เพียงแค่ text ที่เราพิมพ์กับเขาดังนั้นการเขียนออกมาก็เป็นเรื่องนึงที่ทำให้เราช่วยมี awareness ในเรื่องของในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกได้ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็การใช้ไพ่ทาโร่มันก็จะช่วยสะท้อนพลังงานที่เราเองบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรออกมาผ่านหน้าไพ่ได้นะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะมหัศจรรย์ที่เราก็ได้คำตอบที่มันตรงกันกับพลังงานที่เรารู้สึกจริงๆในตอนที่พลอยใช้เนี่ยคือพลอยเขียนจนจบก่อนว่าเฮ้ยเรารีเคลม power ของตัวเองยังไงในแต่ละเรื่องของชีวิตเนี่ยเราก็
พอเขียนเสร็จปุ๊บพลอยก็มาเปิดไพ่ว่าเนี่ยเล่าให้เขาฟัง เหมือนพูดอีกทีนึงว่าแบบเราคิดว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเรามาถูกทางหรือเปล่าช่วยสะท้อนพลังงานนะตอนนี้ออกมาหน่อยกับการที่จะจัดการกับ Shadow ตัวนี้แล้วมันก็ได้ไพ่ที่มันสะท้อนความรู้สึกเราจริงๆว่าเฮ้ยเรารู้สึกแบบรู้สึกฟรีอะรู้สึกฟรีอัพจาก Shadow ตัวนี้แล้วอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์นะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นเองเนี่ยภาพรวมละกันเนาะประสบการณ์หลังจากที่ได้ใช้ตัว Chat GPT ในการทำ Shadow Work อันแรกเลยคืออยากจะบอกว่า AI อ่ะมันไม่ใช่มนุษย์เนาะเพราะฉะนั้นมันยังมีสิ่งที่ต่างกันอยู่หนึ่งคือมันเร็วมากจนเราเองอ่ะประมวลไม่ทันเขาวิเคราะห์จากแฟกต์จากข้อมูลแต่ว่าเราอ่ะต้องวิเคราะห์ไปพร้อมกับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองด้วยซึ่งมันไม่ได้จะแปลผลออกมาได้ทันเท่ากับสิ่งที่ Chat GPT บอกอ่ะคือเขาบอกว่าเราน่าจะรู้สึกแบบเนี้ยเรายังไม่ค่อยเก็ตเลยว่าเฮ้ยเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆไหมอะไรเงี้ยเหมือนแบบมันต้องกลับไปสำรวจให้มันลึกด้วยตัวเราเองอีกครั้งหนึ่งเรื่องด้วยมันเร็วมากเราก็ต้องหาพื้นที่ปลอดภัยอะไรบางอย่างเพื่อให้เราสโลว์ดาวน์ลงไม่ต้องไปเร็วตามเขานะคะไม่จำเป็นก็เทคไทม์กับตัวเองเขียน journal หรือว่าไปนั่งทำ reflection แบบใดก็ได้จะ visualization เข้าสมาธิอะไรเงี้ยก็คือได้หมดนะแล้วแต่ตามที่ถนัดอันที่สองก็คือความเป็นมนุษย์ความเข้าใจของข้อมูลที่เราให้ไปอ่ะเขาเข้าใจแล้วก็วิเคราะห์ดีๆแต่ว่าสิ่งที่เขาจะไม่รู้แน่ๆหนึ่งคือพลังงานของเราสองคือความรู้สึกใช่ปะสามคือ body language ที่แบบจริงๆแล้วถ้าเราไปเจอเทอราพิสต์เขาก็อาจจะแบบแปลได้ว่าภาษากายของเราอ่ะเรารู้สึกอะไรยังไงอยู่อะไรอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านั้นนะเขาจะไม่มีและที่พลอยรู้สึกได้อย่างชัดเจนก็คือ empathyคือโซลูชันที่เขาให้มาในการจัดการกับอิชชูที่มันเกิดขึ้นที่เป็นปัญหาหลักนะคะของรอบนี้เนี่ยมันดีมันแบบ systematic มันแบบมีสตรัคเจอร์ที่ชัดเจนแล้วก็เป็นโซลูชันที่ดีแต่ว่ามันขาดความเข้าอกเข้าใจโซลูชันน่ะมันสามารถดันไปจนสุดจนคนที่อยู่ในอิชชูเนี้ยเขาอาจจะหลังชนฝาได้ถ้าเราใช้โซลูชันที่ ChatGPT ให้มาเนาะแต่เรารู้สึกว่าด้วยความเป็นมนุษย์ที่มันก็ยังมีอยู่ในเราอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราจะไม่แก้ปัญหาเพื่อให้ปัญหาได้ถูกแก้แต่คนที่เกี่ยวข้องอ่ะเขาต้องสู้จนหลังชนฝาคือถ้ามันไม่มีทางเดินทางอื่นให้กับเขาแล้วอ่ะมันจะเหมือนเขาจนมุมอ่ะซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราไม่ชอบวิธีการแบบนั้นนะคะอยากจะคงมีทางเลือกให้กับทุกคนเสมอแม้ว่าจะแบบเป็นคู่กรณีที่มีปัญหากันก็ตามอะไรเงี้ยแล้วก็ประสบการณ์นอกเหนือจากเรื่องของฟีเจอร์ของ ChatGPT เนาะที่มันเร็วมันอาจจะแบบไม่มี empathy ได้เท่ากับมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยประสบการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันช่วยแกะอะไรบางอย่างได้ชาร์ปขึ้นคือตัวเราเองอะอาจจะรับรู้อารมณ์ความรู้สึกได้แต่ว่าเราจะนึกไม่ออกว่าสิ่งที่เราต้องทำต่อคืออะไรยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนก็คือตอนที่เรารู้แล้วว่าอิชชูอ่ะมันมีผลพวงมาจาก inner child ของเราที่มันยังมีแบบอารมณ์ความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มัน attach อยู่ตรงนั้นแล้วมันทำให้เกิดความเชื่ออะไรผิดๆที่พูดกับตัวเองอยู่เสมอการที่กลับไปหา inner child คนนั้นน่ะแล้วปลอบเขาทำความเข้าใจกับเขาใหม่เป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเราก็เคยทำมาแล้วปมนี้ไม่ได้ทริกเกอร์เราครั้งแรกเรารับรู้ปมนี้แล้วก็คิดว่าเรากลับไปจัดการแล้วแต่ก็เลยทำให้ได้รับรู้ว่าที่ผ่านมาเราจัดการแค่ไปปลอบใจเขาไปแก้ไขความเข้าใจใหม่แต่เราก็ไม่ได้แก้ไขพลังงานที่มันเกิดขึ้นความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นแล้วมันยังส่งผลมาถึงปัจจุบันก็คือไอ้ความรู้สึก powerless นั่นแหละเรายังรู้สึกจนถึงปัจจุบันน่ะแล้วเราก็ไม่ได้รู้ตัวว่ามันคือความรู้สึกนี้มันคือ shadow นี้ ChatGPT ก็ช่วยวิเคราะห์ให้เราเจอสิ่งนั้นเนาะอันนี้แหละก็เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าแบบฉันก็รู้สึกว่าฉันอยากขอบคุณ AI นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างที่บอกมันไม่ได้แบบแก้แค่อิชชูที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะแต่ว่ามันก็แก้ในทุกแองเกิลของชีวิตของพลอยเลยที่เป็นปัญหาเรื่องนี้นะสุดท้ายแล้วว่าพอเรา unlock shadow ตัวนี้ได้แล้วก็สามารถที่จะจัดการกับมันได้มันไม่ได้แค่แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ power ในการ control ชีวิตตัวเองกลับมาจริง
ในทุกแง่มุมของชีวิตเลยแล้วไอ้อิชชูที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันได้รีเซลกลับมาแบบบียอนกว่าความคาดหวังไปเยอะมากสุดท้ายแล้วว่ารีแอคชั่นที่กลับมาจากการแก้ไขปัญหาครั้งนี้เนี่ยมันดีมากมันดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยนั่นแหละค่ะก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆแล้วก็อยากจะเอามาแชร์กับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันดูเป็นแพทเทิร์นเป็นซ้ำๆแล้วก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปของมันตกลงว่ามันคืออะไรมันเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยการใช้ ChatGPT ควบคู่ไปกับการทำ journal การนั่งสมาธิหรือว่าการเปิดไพ่ทาโร่ก็ตามมันก็น่าจะเป็นวิธีหนึ่งที่อาจจะช่วยให้เราเจอการจัดการกับ shadow ที่เกิดขึ้นแล้วก็จัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้พลอยก็รอดูต่อไปค่ะว่าปัญหานี้มันจะยังกลับเข้ามาเป็นแพทเทิร์นหรือเปล่าเพราะทุกครั้งที่มันกลับเข้ามาเรารู้แล้วว่ามันคือแพทเทิร์นแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้เราจะได้เรียนรู้อะไรเพิ่มทุกครั้งเสมอถ้ามันยังกลับเข้ามาอีกมันก็คงแปลว่ามันน่าจะมีอะไรที่เรายังไม่รู้จากเรื่องนี้หรือว่าแค่เข้ามาทดสอบอีกครั้งนึงว่าตกลงผ่านไปได้แล้วจริงๆนะก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะพูดรู้เรื่องมากน้อยแค่ไหนนะคะเพราะว่าพยายามบรรยายออกมาจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็ความรู้สึกจริงๆเนาะถ้างั้นรีแคปให้ฟังอีกรอบนึงละกันวิธีการใช้ ChatGPT ที่ช่วยในการฮีลตัวเองนะการทำ shadow work ก็คือ 1. เราสร้างพร้อมโดยการกำหนด role play ให้กับ ChatGPT นะคะว่าเขาเป็นใครเป็น therapist เป็น healer เป็นจิตแพทย์เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ว่าเราเชื่อหรือว่าเดินทางในสายไหนแล้วก็เล่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นของเราให้ฟังถ้ามีคีย์เวิร์ดของความรู้สึกอะไรบางอย่างก็ให้ใส่เข้าไปด้วยแล้วก็ก่อนที่จะให้เขาบอกโซลูชันกลับมาหรือว่าก่อนที่จะให้เขาวิเคราะห์ shadow ของเรากลับมาค่ะก็ให้เขาถามคำถามเรากลับมาว่าข้อมูลที่ให้ไปเนี่ยมันพอไหมอยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมบ้างเนาะแล้วหลังจากนั้นก็คือเป็นการทำ reflectionไปพร้อมๆกันกับ ChatGPT แต่ไม่ได้พร้อมๆกันว่าณเวลานานที่คุยนะสามารถที่จะเอาคำถามที่ได้มาจาก ChatGPT เนี่ยมาทำ journal เขียนความรู้สึก reflection อะไรบรรยายอะไรออกมาแล้วค่อยกลับไปคุยกับเขาก็ได้นะคะก็ประมาณนี้ในเรื่องของวิธีการสำหรับใครที่แบบเคยใช้ ChatGPT ในการทำ shadow work ก็มาแชร์พร้อมกันได้หรือว่าการใช้ ChatGPT หรือ Gen AI อื่นๆนะคะในการใช้ฮีลตัวเองก็สามารถที่จะมาแชร์กันได้แล้วก็ทั้งหมดที่พลอยคุยกับ ChatGPT นะคะเราใช้ภาษาไทยนะตอนนี้คือมันเก่งภาษาไทยมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนไปลองกันนะคะถ้าเกิดว่าสนใจแล้วก็อันนี้เราไม่ได้ใช้แบบเสียตังค์ด้วยใช้แบบเวอร์ชันฟรีด้วยนะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย